ส่วนสามหนุ่มสามมุมนะจะจนมุมหรือไม่เปลวสีเงินคนปลายซอยวันนี้ฮะหนุ่มเศรษฐาหนุ่มทักษิณหนุ่มพิธาจนมุมหรือไม่นะบทความบอกว่าจนมุมเปลวสีเงินบอกว่าออกแนวหนังยาวครับทั้งเรื่องยุบพรรคก้าวไกลตัดสิทธิการเมืองนายพิธากรณีการเสนอร่างแก้กฎหมายอาญาเพื่อยกเลิกกฎหมายอาญามาตรา112และการเคลื่อนไหวทางการเมืองเอาไปใช้เป็นนโยบายหาเสียงเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพล้มล้างการปกครองเข้าลักษณะการกระทำอันอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอันเป็นให้ยุบพรรคนั่นเรื่องหนึ่งแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องจริยธรรมนายกกรณีนายเศรษฐาทวีสินแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีทั้งที่รู้หรือควรรู้อยู่แล้วว่านายพิชิตขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญเนื่องจากเคยถูกศาลฎีกามีคำสั่งจำคุก6 เดือนฐานละเมิดอำนาจศาลเป็นบุคคลกระทำการอันมิซื่อสัตย์และมีพฤติกรรมฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงนายกเศรษฐายังตั้งเข้าไปนายกเศรษฐาเท่ากับว่าฝ่าฝืนจริยธรรมเองหรือไม่2 กรณีนี้เปลวสีเงินบอกออกแนวหนังยาวครับเพราะเมื่อวาน12 มิถุนายน2 เรื่องนี้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้ยื่นบัญชีระบุหลักฐานภายใน17 มิถุนายนทั้งคู่แล้วก็เปิดพิจารณาต่อในวันที่18 มิถุนายนเหมือนกันทั้งคู่รายละเอียดต่างกันเล็กน้อยคดียุบพรรคก้าวไกลศาลสั่งให้กกต.ผู้ร้องให้ยุบพรรคเนี่ยยื่นบัญชีหลักฐานต่อศาลกรณีนี้สั่งเฉพาะกกต.นะไม่ได้สั่งฝั่งเพื่อไทยให้ยื่นบัญชีหลักฐานต่อศาลแต่พิธาก้าวไกลผู้ถูกร้องศาลไม่ได้สั่งให้ยื่นเคสนี้คือยุบพรรคก้าวไกลไม่ได้สั่งให้พรรคก้าวไกลหรือนายพิธายื่นให้เฉพาะกกต.ยื่นผู้ร้องนะแสดงว่าพยานหลักฐานแก้ข้อกล่าวหาจากฝั่งก้าวไกลเพียงพอแล้วในการวินิจฉัยนี่เปลวสีเงินบอกนะประเมินนะเพราะฉะนั้นวันที่18 มิถุนายนหลังศาลได้รับบัญชีพยานหลักฐานจากกกต.ก็พอรู้แล้วแหละว่าคดีนี้จะตัดสินช่วงไหนนะจากตารางวันนัดไต่สวนพยานพิธาก้าวไกลจะอยู่จะไปน้ำหนักอยู่ที่กกต.แล้วตอนนี้ทีนี้พยานหลักฐานหักล้างประเด็นพิธาก้าวไกลโต้แย้งที่อ้างว่ามี70-80 หน้าเนี่ยกกต.หลักฐานแน่นขนาดไหน5 เสือกกต.จะเป็นเสือลายพลาดกลอนหรือเป็นแมวลายเสือพิสูจน์กันก็งานนี้แหละนี่เปลวสีเงินบอก5 เสือกกต.ที่ว่าเนี่ยจะเป็นเสือจริงไหมจะเป็นเสือจริงไหมเสือลายพาดกรหรือจริงเป็นแมวเมียวลายเสือเป็นแมวลายเสือแมวป่วยด้วยป่ะความน่ายำเกรงเพราะฉะนั้นดูนะกรรมเป็นเครื่องชี้ผลเจตนาผลงานจะเป็นเครื่องพิสูจน์คนนะอันนี้กรณียุบพรรคก้าวไกลส่วนคดีนายกเศรษฐาศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้คู่กรณีคือทั้ง2 ฝ่ายทั้งผู้ร้องนะแล้วก็ผู้ถูกร้องผู้ร้องกรณีนี้ก็คือ40 สว.ร้องผ่านประธานวุฒิไปผู้ถูกร้องก็คือนายกเศรษฐาให้ทั้ง2 ฝ่ายยื่นบัญชีระบุหลักฐานภายใน17 มิถุนายนด้วยกันทั้งคู่แบบนี้เป็นหนังฟอร์มใหญ่เปลวสีเงินบอกต้องใช้เวลาฉาย3 ชั่วโมงหนังฟอร์มใหญ่ที่น่าสนใจก็คือถ้ามีการเปิดไต่สวนนะจะเป็นการปะทะฝีมือแง่มุมกฎหมายกันระหว่างดาราผู้ยิ่งใหญ่2 ฝ่ายคือฝ่าย40 สว.และฝ่ายเนติบริการและจะได้รู้กันแล้วว่ากฎหมายมาตราเดียวกันวรรคเดียวกันคำเดียวกัน40 สว.จากสถาบันนิติบัญญัติกับผีโม้แป้งที่เป็นเนติบริกรมีเนติบริกรเป็นกุญซือฝ่ายไหนจะมีลีลาเหลี่ยมเชิงหักล้างอีกฝ่ายได้เป็นที่เข้าตากรรมการคือคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเหนือกว่ากันเปลวสีเงินบอกว่าทั้ง2 เรื่องนี้จับยาม3 ตาดูแล้วเนี่ยเชื่อมจิตได้ไหมจับยาม3 ตาดูแล้วช้าสุดไม่น่าเกินกลางกันยายนมีคำตอบเป็นผลสรุปทั้งในสภาและในทำเนียบมีผลสรุปเพราะในสภาก็คือถ้ายุบพรรคก้าวไกลก็กระทบกับสสจะไปสังกัดพรรคไหนทั้งในทำเนียบก็คือถ้าเศรษฐาไปหรือไม่ไปต้องเลือกนายกกันใหม่หรือเปล่าใช่ไหม
18 มิถุนายนนี้เป็นวันประชัน 18 มงกุฎยังไงก็อย่างนั้นนะอันนี้สำนวนดูแปลกๆนะ ค่ะ นะเพราะนอกจากเรื่องยุบสภาเรื่องนายกผิดจริยธรรม ก็เป็นวันเปิดกล้อง เรื่องความผิดตามมาตรา112คราวนี้ อันนี้อีกคดีหนึ่ง ค่ะ อันนี้ศาลอาญานำแสดงโดยดาราผู้ยิ่งใหญ่นามว่าทักษิณชินวัตรอัยการนัดนำตัวส่งฟ้องศาลวันที่ 18 มิถุนายนด้วย แรกๆลุ้นกันแต่ว่า ทักษิณจะไปศาลตามนัดหรือไม่ไป ต่อมาเปลี่ยนจากลุ้นเป็นต่อรอง ว่าทักษิณหนีหรือไม่หนี ค่ะ แต่อีก 6 วันที่เหลือ หลังจากทักษิณดิ้นอีกเฮือกยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมต่ออัยการสูงสุดนะให้เลื่อนการส่งฟ้องเพราะว่าตนเองร้องขอความเป็นธรรมเข้ามา ก็ทั้งลุ้นทั้งต่อรองส่วนใหญ่น้ำหนักไปทางไม่เลื่อน เปลวสีเงินบอกว่า ผมก็ว่างั้น อืม หลายเสียงอ้างไม่มีกฎหมายกฎระเบียบไหนบอกว่า ห้ามไม่ให้ร้องขอความเป็นธรรม ค่ะ ก็ใช่ยื่นได้ร้องได้ แต่ระเบียบสำนักงานอัยการสูงสุดว่าด้วยการดำเนินคดีอาญาของพนักงานอัยการพศ 2563 บอกว่า การร้องขอความเป็นธรรม หากเป็นประเด็นที่ผู้ร้องเคยขอความเป็นธรรม และพนักงานอัยการเคยพิจารณาไว้แล้ว หรือมีลักษณะเป็นการประวิงคดีให้ล่าช้า ก็คือตามที่เรานำเสนอไปที่ท่านอัยการสูงสุดตระกูลโพสต์นั่นนะ ค่ะ ระเบียบนั้นนะครับ คุณเปลวสีเงินก็โค้ดมา แล้วดูตามระเบียบนั้นแล้ว ทักษิณร้องขอความเป็นธรรมไปครั้งหนึ่ง แล้วอัยการสูงสุดสอบให้ทุกประเด็นแล้ว ค่ะ แล้วนี่ร้องเป็นประเด็นเดิมๆอีกหรือเปล่า เช่นร้องว่ามีข้อความตัดต่อกรรมการสอบสวน รัฐบาลคสชข่มขู่ทำสำนวนบ้าง เป็นการร้องประวิงเวลาหรือไม่ อืม เปลวสีเงินบอกผมว่าท่านอธิบดีอัยการ สั่งยุติเรื่องขอความเป็นธรรมแน่ 18 มิถุนายน ทักษิณต้องไปพบอัยการตามนัด เพื่อให้อัยการนำตัวไปส่งฟ้องศาล อีกอย่างหนึ่งตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 143 คราวนี้เมื่อสักครู่เป็นระเบียบนะ คราวนี้กฎหมายประมวลปวิอาญานะเมื่อพนักงานอัยการพิจารณาแล้วมีคำสั่งฟ้องคดีคำสั่งนี้เป็นคำสั่งเด็ดขาด ค่ะ ไม่อาจมีผู้ใดโต้แย้งได้ ในเมื่ออัยการสูงสุดสั่งฟ้องไปแล้วคำสั่งเด็ดขาดไม่มีใครสามารถโต้แย้งได้ กฎหมายระบุแบบนั้นเลย อืม นั่นปวิอาญา ค่ะ 143คำสั่งเด็ดขาดไม่มีผู้ใดสามารถโต้แย้งได้ ทุกคนคงเข้าใจคำว่า เด็ดขาดหมายถึงอะไร ถ้าอัยการสูงสุดไปสั่งใหม่ เท่ากับไปโต้แย้งคำสั่งเดิม ก็จะเกิดคำถามขึ้นว่าคำสั่งเด็ดขาดหมายถึง ชักเข้าชักออกได้ตามแรงโน้มถ่วงของวัตถุอนามาตอย่างนั้นหรือ อืม ฉะนั้นเปลวสีเงินจึงบอกผมฟันธงเป็นครั้งที่ 2 ด้วย3 ไม่ ค่ะ 3 ไม่คืออะไรบ้าง ไม่เลื่อน ไม่รับคำร้อง ไม่สั่งคดีใหม่ นี่เปลวสีเงินฟันธง ค่ะ ไม่เลื่อน ไม่รับคำร้อง ไม่สั่งคดีใหม่ 3 ไม่นะคดีทักษิณเข้าข่ายผิดมาตรา112 สั่งฟ้องตามเดิน ถูกหรือผิดไปสู้กันในชั้นศาลประเด็นที่ร้องขอความเป็นธรรมได้ใหม่ ต้องมีหลักฐานใหม่แสดงด้วย นอกเหนือจากที่มีอยู่ในคดีเดิม ค่ะ คดีที่พนักงานอัยการสั่งไม่ฟ้อง โดยไม่ใช่อัยการสูงสุดเป็นผู้สั่ง นี่ตรงนี้สำคัญ กรณีนี้เท่านั้นตามกฎหมายเขามีวิธีเป็นช่องทางให้ปฏิบัติเป็นขั้นเป็นตอนอยู่ เราอย่าไปเป็นอัยเกิน ปวดหัวเปล่าๆคือคุณเปลวสูงสุด คุณเปลวสีเงินเนี่ยกำลังบอกว่า ถ้าเป็นคดีทั่วไปอัยการสั่งฟ้อง ร้องขอความเป็นธรรมได้ ค่ะ แต่ถ้าเป็นอัยการสูงสุดสั่งฟ้อง ถือว่าเป็นเด็ดขาดแล้ว จะไปสั่งใหม่พลิกเหมือนพลิกจากเดิมเนี่ย ก็จะโต้แย้ง ไม่ได้ กันค่ะ อันนี้เปลวสีเงินนะสรุปอังคารที่ 18 มิถุนายน เรื่องยุบพรรคก้าวไกลและเรื่องนายกเศรษฐายังอยู่ในขั้นตอนไต่สวนทวนความยังไม่ตัดสินแน่นอน แต่เรื่องทักษิณเนี่ยมีลุ้น แม้ว่าจะยังไม่พิพากษา แต่ลุ้นว่าจะสู้หรือจะหลบ อืม มีสู้กับหลบ ค่ะ แล้วยิ่งเมื่อวานนี้ อาจารย์ตระกูลวินิจในยภาคอดีตอัยการสูงสุด ซึ่งเป็นพนักงานสอบสวนคุมทีมทำสำนวนนี้เองในปี 58 ท่านเป็นอัยการสูงสุด ค่ะ แล้วคดีนั้นเนี่ยพนักงานอัยการ คนที่เป็นพนักงานสอบสวนก็คือ
อัยการสูงสุด เพราะเป็นคดีอาญานอกราชอาณาจักรโพสต์ยืนยันว่าไม่มีการก้าวก่ายแทรกแซงอะไรใดๆทั้งสิ้นด้วยเกียรติของลูกผู้ชาย ไม่มีใครสั่งข่มขู่โน้มน้าวชักจูงให้ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบในการสอบสวน แล้วก็ยังโพสต์อีกอันหนึ่งด้วยว่าท่านอัยการสูงสุดพงษ์นิวัฒน์เป็นคนสั่งฟ้องหลังจากที่อัยการตระกูลเนี่ยเป็นคนสั่งให้มีการสอบสวนท่านอัยการสูงสุดพงษ์นิวัฒน์มารับตำแหน่งต่อแล้วท่านเป็นคนสั่งฟ้องคดีเรื่องนี้เกิดที่เกาหลีใต้คุณทักษิณไปพูดที่นั่นปี 58มันจึงเป็นคดีนอกราชอาณาจักรอัยการสูงสุดหรือผู้รักษาการแทนเป็นพนักงานสอบสวนตามกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 20นะแล้วมาปี 57นะท่านอัตภพงษ์ใหญ่สว่างเป็นอัยการสูงสุดเมื่อคสช.เข้าควบคุมอำนาจคุณอัตภพลไปปฏิบัติหน้าที่ที่สำนักนายกรองอัยการสูงสุดตระกูลวินิจนายภาครักษาราชการแล้วก็แต่งตั้งให้เป็นอัยการสูงสุดต่อมาเรื่องทักษิณพูดล่วงเกินสถาบันเริ่มสอบสวนสู่การดำเนินคดีตั้งแต่ปี 58สั่งฟ้องเมื่อกุมภา59คาบเกี่ยวกับอัยการสูงสุด2ท่านเท่านั้นตามที่ท่านตระกูลผู้โพสต์ก็คือท่านพงษ์นิวัฒน์กับท่านตระกูลนั่นแหละแล้วท่านตระกูลเนี่ยคือคนที่ทำสำนวนสอบสวนก่อนเกษียณท่านพงษ์นิวัฒน์เป็นอัยการสูงสุดต่อมาเป็นคนสั่งฟ้องเองนี่คืออัยการที่ทำคดีแล้วท่านยืนยันด้วยตัวเองว่าไม่เคยมีใครสั่งโน้มน้าวข่มขู่จูงใจเปลวสีเงินจึงสรุปสุดท้ายว่านักร้องก็หน้าแหกไปเท่านั้นเองยิ่งอ้างว่าตัดต่อคำพูดอ้างว่าข่าวเป็นภาษาเกาหลีเอามาแปลเป็นไทยความหมายมันตรงกันหรือเปล่าตีความกันไปคนละทางหรือเปล่าที่ยกมาร้องขอความเป็นธรรมเนี่ยถ้าบอกว่าตัดต่อตีความเป็นคนละภาษานั่นเอาไปหักล้างในศาลได้ไม่ใช่ตั้งน้ำโมเองเป่าพรวดลมนะเป่าพรวดลมออกตูดเองแล้วจะบอกให้สุดท้ายเปลวสีเงินบอกที่ทักษิณให้สัมภาษณ์นั่นน่ะพูดด้วยภาษาไทยไม่ต้องแปลเป็นไทยจะสังเกตว่าที่เกาหลีใต้เขารายงานเขาขึ้นซับเป็นภาษาเกาหลีใต้จริงๆเนี่ยพูดเป็นภาษาไทยก็ไม่ต้องแปลอะไรอีกเป็นภาษาราชการไทยด้วยนะส่วนเรื่องตัดต่อไม่ตัดต่อนะต้องอ้างทำไหมนะยุคไอทีตัดต่อหรือไม่เด็กประถมฟังปุ๊บก็รู้ก็ไปพิสูจน์กันแล้วเปลวสีเงินก็ทิ้งท้ายว่าเอาละโบราณว่านอนนานวิชาน้อยกินบ่อยเงินหมดคุยมากโกหกมากเอาที่แน่ๆจะเรือบินหรือช่องหมาลอดรีบเลือกเอาโอ้โหเปลวสีเงินคนปลายซอย3 หนุ่ม3 มุมจนมุมนี่ชื่อบทความในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์วันนี้ฮะคุณทักษิณชินวัตรมีนัด18ลุ้นเยอะกว่าใครเพื่อนใช่ค่ะเพราะเป็นเรื่องอาญานะจะได้ประกันตัวหรือเปล่าแล้วก็คดีจะไปจบเมื่อไหร่อย่างไรเรื่องจะได้ประกันตัวหรือไม่นี่นะก็อยู่ที่ศาลท่านนะถ้าไปนะก็ต้องรอฟังศาลท่านว่าจะให้ประกันตัวหรือไม่โอกาสได้รับประกันก็ไม่น้อยนะเพราะฉะนั้นความเห็นผมนะผมว่าไม่หนีไปไหนหรอกนะไม่หนีไปไหนหรอกเพราะว่ารูมันจะออกงานเยอะขึ้นด้วยช่วงหลังเนี่ยเว้นแต่ว่าจะไปปรับยุทธศาสตร์นะอันนี้คือเรื่องการเมืองบทความในไทยโพสต์วันนี้